รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยวสวัสดีครับสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการสุดล่าฟ้าเขียวค่ะในตอนที่แล้วก็เป็นตอนแรกของรายการมหัศจรรย์ถ้ำไทยนะคะซึ่งได้นำเสนอถ้ำผายาวที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายเป็นถ้ำแรกได้เล่าถึงการเดินทางไปยังถ้ำผายาวในอุทยานแห่งชาติดอยหลวงและเดินขึ้นไปยังปากถ้ำซึ่งคุณพ่อได้กล่าวเปิดรายการไปแล้วที่ปากถ้ำนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ลงไปในถ้ำเพราะว่าเวลารายการหมดก่อนในตอนที่แล้วนะคะในตอนนี้คุณพ่อกับทีมงานก็จะลงไปในถ้ำแล้วก็นำชมภายในถ้ำนะคะซึ่งกว้างขวางมากขอให้คุณพ่อเชิญนำชมได้แล้วค่ะ ก่อนที่จะนำลงไปในถ้ำนะจะขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับถ้ำผายาวพร้อมด้วยแผนผังของถ้ำว่ามีความยาวทั้งหมดเนี่ย 2.6 กิโลเมตรประกอบด้วยห้องโถงใหญ่ซึ่งกว้างถึง 48 เมตรนะแล้วก็มีการประเมินว่าจะจุผู้คนได้ราว 1,000 คน และยังมีห้องโถงขนาดเล็กอีก 42 ห้องมีทางเดินเชื่อมถึงกันหมดทุกห้องและแต่ละห้องเนี่ยมีประติมากรรมซึ่งเกิดจากหินงอกหินย้อยที่สวยงามแปลกตาให้เราจินตนาการเป็นภาพต่างๆได้ถ้ำผายาวตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติดอยหลวงแต่ยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้าชมก็ต่อไปขอให้คุณคงศักดิ์ช่วยเล่าการลงบันไดเข้าไปในถ้ำหน่อยครับพอเราเข้าถ้ำเนี่ยทางลงมันประมาณ3 เมตรครึ่งผมว่าก็สะดวกสบายดีนะเพราะว่ามันเป็นบันไดเหล็กที่ค่อนข้างจะแข็งแรงพอสมควรเลยอันนี้ต้องขอชมอดีตกำนันเสถียรนะครับคุณเสถียรเนี่ยเป็นกำนันตำบลม่วงคำเป็นอดีตได้มีใจที่จะรักธรรมชาติได้ลงแรงลงหาทุนมาแล้วก็ร่วมกับชาวบ้านสร้างบันไดที่จะลงไปชมถ้ำแต่เราก็ต้องขอย้ำนะครับว่าในถ้ำนี้เนื่องจากเขายังไม่ได้เปิดให้เข้าอย่างเป็นทางการฉะนั้นข้างในเนี่ยค่อนข้างจะมืดเลยมืดทุกคนจะต้องมีไฟฉายติดตัวไปค่อนข้างมืดจริงๆมืดเลยแหละครับมืดเลยแต่ว่าพอคนลงไปเนี่ยนะผมว่าถึงแม้แสงสว่างจะไม่เพียงพอจะต้องใช้ไฟฉายตลอดซึ่งทีมงานเราก็มีไฟฉายหมดทุกคนนะครับแต่พื้นข้างล่างเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะดีนะไม่อับไม่ชื้นเป็นพื้นหินน่ะที่มีมูลทั้งคาวบ้างแต่ว่ามันไม่อับไม่ชื้นนะไม่มีกลิ่นแบบอย่างบางถ้ำที่มีข้างคาวเยอะๆอันนั้นกลิ่นค่อนข้างแรงแต่ว่าที่นี่เพราะว่าที่นี่อากาศค่อนข้างจะถ่ายเทได้สะดวกเขาจะมีปล่องเข้าออกลมเข้าออกได้ค่อนข้างจะดีคนที่พาเราเข้าเนี่ยก็คืออดีตผู้ใหญ่บ้านหญิงผู้ใหญ่เมย์เนี่ยพร้อมกับชาวบ้านเข้าไปพร้อมเราแล้วก็พาเราเที่ยวชมดูถ้ำแต่ก็ต้องดูภาพประกอบนะครับเพราะว่าเราต้องขอเรียนท่านผู้ชมนิดนึงว่าถ้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับพวกเราเองเพราะว่าแต่ละจุดแต่ละภาพเนี่ยค่อนข้างจะใช้จินตนาการพอสมควรผู้ใหญ่เมย์กับกลุ่มคณะเราก็เดินเข้าไปในถ้ำนะไปเรื่อยๆผู้ใหญ่เมย์ชี้ให้ดูว่านี่คือห้องโถงรังต่อเรามองไปก็เราก็เห็นหินปูนเนี่ยมันเป็นงอกขึ้นมาตามภาพที่ดูนะครับมันเป็นใช้จินตนาการนะผมว่านะจินตนาการให้ดูเป็นรังต่อห้องโถงต่อไปที่เราเดินเข้าไปเนี่ยไม่ไกลกันนะครับเราจะเดินกันไปเรื่อยๆตามทางที่
ผู้ใหญ่เมย์พาเราเข้าไป เดินเข้ามาอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องโถงแมงกระพรุนผู้ใหญ่เมย์ชี้ให้ดูนะครับว่าไอเนี้ยมันเป็นแท่งหินปูนเขาเรียกประติมากรรมถ้ำนะครับท่านใช่ไหมประติมากรรม ใช่ ถ้ำนะ อ่า มันเป็นหินปูนที่ย้อยมาจากเพดานถ้ำยาวลงมาต่อกับแท่งปูนที่งอกมาจากพื้นถ้ำแล้วดูเราก็จินตนาการว่ามันคล้ายแมงกะพรุนหลายๆตัวซ้อนๆกันอยู่ อันนี้ต้องเรียนว่าใช้เวลานานมากกว่าเขาจะเป็นเนี่ยเป็นหมื่นปี ผมว่ามันน่าจะเกิน10,000 ปีเนี่ย นี่ก็เห็นภาพแรกนี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะ แล้วผม เพราะ ผม สวน ง จ ง ริง กั ๆ น เหมือนแม ส งกะ วย พรุนซ้อนกันอยู่หลายตัว อ่ะมันว่าธรรมชาติเนี่ยสร้างเขาขึ้นมาเนี่ยต้องใช้เวลานานมากๆกว่าจะได้อย่างนี้ คุณพันลบที่ไปกับคณะเรานะครับ คุณพันลบเนี่ยท่านมาจากสมาคมอุทยานแห่งชาติ และชมรมถ้ำวิทยาท่านก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องถ้ำค่อนข้างเยอะมาก ท่านบอกว่าท่านเคยมาที่เนี่ยครั้งหนึ่งแล้วว่าถ้ำผายาวเนี่ยยิ่งลึกเข้าไปประติมากรรมถ้ำยิ่งแปลกใหม่สวยงามอัศจรรย์อย่างมากเลยครับ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า ก็ยังไม่เคยเข้าไปในถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยมาก่อนเลยนะคะ เห็นแล้วก็ยังทึ่งเลยนะคะ ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง คงต้องใช้เวลาเป็นหมื่นปีหรือแม้ก็อาจถึงแบบล้านปีเลยก็ได้นะคะขอให้คุณพ่อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าหินงอกหินย้อยเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง เพราะว่าเราจะต้องเห็นภาพพวกนี้อีกมากเลยค่ะ จะได้เข้าใจค่ะ ก็หินในถ้ำหินปูน ซึ่งเราพบมากที่สุดเนี่ยนะมีอยู่6ลักษณะด้วยกัน ก็ได้แก่หินย้อย หินงอก เสาหิน หินน้ำไหล ม่านหินย้อย และก็หลอดหินย้อย ซึ่งทั้งหมด6ลักษณะเนี่ยพบในถ้ำผายาวทั้งสิ้นเลยซึ่งเราก็จะได้เห็นจะขอเริ่มที่หินงอกหินย้อยก่อนนะแล้วก็มีภาพมาให้ชมด้วย ซึ่งหินงอกหินย้อยเนี่ยเกิดจากน้ำฝนที่ไหลเข้ามาในถ้ำแล้วก็มาทำปฏิกิริยากับกรดคาร์บอนิกในหินปูนแล้วก็กัดกร่อนตัวหินปูนเนี่ยจนเป็นรูปร่างลักษณะต่างๆกันจับตัวกันเป็นแผ่นหรือเป็นแท่งรูปกลวยย้อยลงมาจากเพดานถ้ำดังในภาพที่นำมาให้ชมซึ่งจะเห็นหยดน้ำปูนเนี่ยกำลังหยดลงมาหลายจุดเป็นกระบวนการที่ทำให้กำเนิดหินย้อยอย่างต่อเนื่องเรามักจะบอกว่าถ้าเห็นน้ำหยดลงมาเราใช้คำว่าหินปูนนั้นมีชีวิตนะถึงมีน้ำหยดลงมาถ้าตายไปก็หมายความว่าแห้งแล้วไม่มีน้ำหยดลงมาส่วนน้ำปูนที่หยดลงมาสู่พื้นถ้ำเนี่ยก็จะสะสมกันเป็นแท่งยื่นขึ้นไปในอากาศจากพื้นถ้ำก็กลายเป็นหินงอกขึ้นมาเมื่อเวลาผ่านไป
ก็ทั้งหินย้อยลงมาหินงอกขึ้นไปนะก็เติบโตมาเรื่อยๆเข้าหากัน และเมื่อใดที่ทั้งสองแท่งเนี่ยมันจบมาเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะกลายเป็นเสาหินขึ้นมา ก็ขอตอบแค่นี้ก่อน ก็เป้คงเข้าใจแล้วนะเห็นภาพแล้วว่าหินงอกหินย้อยเนี่ยเกิดมายังไง เริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่ากระบวนการการเกิดของหินงอกหินย้อยเนี่ยต้องใช้เวลานานมากจริงๆและได้มีการศึกษาวิจัยและวิธีคำนวณไหมคะว่าอัตราการงอกของหินปูนดังกล่าวเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนเพราะว่ายิ่งเห็นเสาหินหลายเสาในภาพเนี่ยก็เชื่อว่าต้องใช้เวลานานมากจริงๆค่ะก็ได้มีการคิดคำนวณทางวิทยาศาสตร์นะซึ่งสรุปได้ว่าหินย้อยและหินงอกเนี่ยใช้เวลานานถึง1 ศตวรรษนะหรือ100 ปีในการงอกให้ยาวแค่1/4หรือ1 นิ้วเท่านั้นนะ100 ปีนะพ่อถึงบอกว่าหินงอกหินย้อยและเสาหินในภาพที่นำมาเนี่ยให้ดูเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นขนาดเล็กนะไม่ใช่ขนาดใหญ่มากที่สุดคงต้องใช้เวลาเป็นล้านปีแต่ถ้าเป็นขนาดใหญ่มากๆซึ่งเราจะได้เห็นต่อไปเนี่ยก็จะต้องเป็นเวลาใช้เวลาหลายร้อยล้านปีด้วยผมจะพาเข้าชมห้องโถงห้องต่อๆไปนะครับมันยังมีสิ่งที่เรียกว่าความมหัศจรรย์เนี่ยมันมีอยู่ในถ้ำที่เราไม่เคยพบนะผมใช้คำว่าเราในส่วนตัวก็คือตัวผมเองเนี่ยมันในถ้ำเนี่ยมีทั้งหินน้ำไหลม่านหินย้อยหลอดหินย้อยมันถ้าเกิดท่านไม่อธิบายหรือว่าคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องถ้ำมากๆเนี่ยค่อนข้างจะงงเหมือนกันแต่ว่าในความงงเนี่ยคือความมหัศจรรย์ห้องโถงต่อไปนะครับที่เราเดินเข้าไปเนี่ยเป็นห้องโถงใหญ่มากๆผมว่าน่าจะประมาณความกว้างเนี่ยประมาณ48 เมตรอันนี้ไกด์ทางไกด์เนี่ยบอกเรามานะครับ48 เมตรเราไม่ได้คิดเองนะเพราะว่าเขาเคยทำเขาเรียกว่าแบบของสถานที่ของถ้ำนี้มาแล้วเขาถึงให้ข้อมูลเรามาเป็นอย่างนี้ห้องโถงเนี่ยจุคนได้ประมาณ1,000 คนแล้วมีส่วนประกอบของห้องโถงเนี่ยมันจะเป็นห้องโถงใหญ่เชื่อมกับห้องโถงเล็กๆอีก3 ห้องจะมีห้องโถงมังกรห้องโถงเสาเดี่ยวแล้วก็ห้องโถงนกเพนกวินเดี๋ยวดูไปทีละห้องโถงนะครับห้องโถงมังกรเนี่ยเขาจะมีประติมากรรมหินปูนที่มีลักษณะเป็นแท่งมาจากหินน้ำไหลลงมาบรรจบกับพื้นถ้ำเป็นเสาหินดูก็คล้ายๆวัวยืน ผมว่านะคล้ายๆกับที่มีวัวยืนอยู่เนี่ยดูคล้ายมากนะอันนี้ครับห้องโถงต่อไปที่จะพูดถึงคือห้องโถงเสาหินเดี่ยวมีขนาดค่อนข้างใหญ่เกิดจากหินย้อยจากเพดานถ้ำลงมาชนกับหินงอกที่พื้นถ้ำที่เขางอกขึ้นมาแล้วมาชนกันอันนี้ต้องยอมรับเลยใช้เวลาเป็นล้านปีนะถึงจะได้ใหญ่ขนาดนี้ใหญ่มากเพราะว่าขนาดเราเห็นกว่าหินปูนจะจับตัวกันทีละนิดเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วถ้าใหญ่ขนาดนี้เป็นล้านปีแน่ๆห้องโถงต่อมาเป็นประติมากรรมหินปูนซึ่งมีจุดเขาเรียกว่านานาจินตนาการผมว่ามันแล้วแต่จินตนาการคนจริงๆนะห้องโถงนี้ใช้ว่าห้องโถงนกเพนกวินเขาเกิดจากน้ำฝนที่ไหลแล้วก็หยดลดหลั่นลงมาเรื่อยๆจากผนังถ้ำเมื่อน้ำระเหยไปตามกาลเวลาเหลือแต่หินปูนที่เกาะตามผนังเป็นภาพที่ผมเห็นอยู่เนี่ยคิดว่าครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนนกกระสามากกว่านะเพราะขายาวแต่ก็ถ้าเกิดเขาไม่บอกว่าผมก็เห็นด้วยคงศักดิ์
มองปั๊บเนี่ยผมก็บอกนี่ควรจะเป็นนกกระสาก่อนที่จะรู้ชื่อห้องโถงด้วยนะ ถ้าเขาไม่บอกมาก่อนเนี่ยนะ หมดสิทธิ์เลย เราก็ว่าห้องโถงนกกระสามากกว่า ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าเพราะ ก็ยิ่งเดินลึกเข้าไปในถ้ำเนี่ยก็ยิ่งแบบตื่นเต้นนะคะที่ได้เห็นหินปูนเนี่ยเป็นรูปร่างลักษณะต่างๆ ตามจินตนาการนับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆเลยค่ะไม่นึกว่าธรรมชาติเนี่ยจะสร้างศิลปะในถ้ำเนี่ยลึกลงไปใต้ดินให้สวยงามแปลกตาได้ขนาดนี้คุณพ่อบอกว่ามีห้องโถงใหญ่1ห้องแล้วก็ห้องโถงเล็ก42ห้องนี่เราเพิ่งดูห้องโถงใหญ่และห้องโถงเล็กไปเพียงไม่กี่ห้องเองนะคะ แล้วนี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะแล้วเข้าไปได้ไม่นานเนี่ยต้องนึกภาพด้วยว่าเราเนี่ยเดินอยู่ในความมืดนะก็มีแค่ไฟฉายส่องไปที่ทางเดินไม่ได้ส่องไปทั้งถ้ำนะก็พอเราออกจากห้องโถงนกเพนกวินเนี่ยผู้ใหญ่เมย์บอกว่าจะพาไปดูกลุ่มภาพเด่นของถ้ำมีอยู่5ห้องโถงเล็กซึ่งอยู่เรียงกันเลยแล้วก็เดินนำพวกเราเนี่ยฝ่าความมืดไปสักครู่ผู้ใหญ่เมย์ก็หยุดแล้วก็ฉายไฟไปข้างหน้าพร้อมก็บอกว่านี่คือห้องโถงปะการังดำก็สิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าพวกเราก็คือหินย้อยเป็นรูปกรวยที่เพิ่งเติบโตและมีจำนวนมากด้วยก็ดูเหมือนปะการังใต้ทะเลนะพวกที่เคยไปดำน้ำในทะเลก็คงจะเห็นแบบนั้นนะแล้วปลายกลวยเนี่ยจะเป็นหลอดมีทั้งสั้นทั้งยาวนะและมีน้ำหยดลงมาจากปลายกลวยก็แสดงถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วน้ำหยดลงไปที่พื้นหินปูนของถ้ำก็จะทำให้เกิดหินงอกขึ้นมาต่อไปเรามองตามภาพไปเรื่อยๆนะก็ไปถึงหลอด2หลอดเป็นสีขาวล้วนเลยให้หลอดอื่นๆเนี่ยสีขาวก็จริงแต่ปลายเนี่ยมีน้ำใสหยดอยู่เหมือนเป็นน้ำนมทั้งแท่งเลยก็เราเรียกเป็นภาษาไทยว่าหลอดหินย้อยน้ำนมพระจันทร์อันนี้แปลตรงตัวจากภาษาอังกฤษเลยนะภาษาอังกฤษเรียกว่า moon milk straw หลอดเนี่ยเขาใช้คำว่า straw คือเหมือนหลอดกาแฟหลอดอะไรเนี่ยนะมันก็แปลกขอเสริมตรงนี้หน่อยว่าโชคดีนะที่เราเลือกถ้ำผายาวเนี่ยเป็นถ้ำแรกเพราะถ้ำผายาวเนี่ยน่าจะเป็นถ้ำเดียวนะที่มีหินปูน6ลักษณะที่ผมกล่าวถึงตอนแรกนะมีครบเลยโดยเฉพาะยิ่งไอหินหลอดน้ำนมเนี่ยหายากมากเลยก็มาเจอที่นี่นะและนอกจากนั้นยังทำให้ตื่นเต้นอีกระหว่างที่เห็น
หลอดน้ำนมเนี่ยนะ เห็นตั๊กแตนถ้ำด้วย อ๋อ ก็เป็นสัตว์ตัวแรกที่เห็นในถ้ำเลยนะ ก็ตั๊กแตนถ้ำพวกเราเห็นในภาพแล้ว ก็บอกแล้วว่าเป็นสัตว์ตัวแรกที่เห็นในถ้ำ เราว่าเราใช้เวลาคุยกันค่อนข้างจะ เพราะว่าเนื้อหาข้อมูลของถ้ำเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ผมว่าเราจะต้องต่อไปเป็นตอนหน้าแล้วครับท่านครับ เท่าที่ได้ชมห้องโถงต่างๆ ในตอนนี้ก็นับว่ามหัศจรรย์มากแล้วนะคะ แต่เมื่อเวลาหมดแล้วก็ต้องรอชมในตอนหน้ากันต่อค่ะ ก็ท่านผู้ชมครับก็กำลังเล่าให้ฟังสนุกทีเดียวนะครับ ก็บังเอิญรายการหมดเวลาสำหรับตอนนี้ ก็ต้องรอไปตอนหน้า แต่ก่อนที่เราจะจากกัน ผมกับทีมงานต้องขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ซึ่งได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดล่าฟ้าเขียวของเรามาตลอดครับ วันนี้เวลาหมดแล้วขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ